แสงชัยรุ่งเรืองบ้านนอกดาวค่ะวันนี้นะคะเราอยู่กลางสวนทุเรียนแกงหางแมวค่ะตามคำเรียกร้องนะคะวันนี้เราจะมารีวิวบ้านกันนิกาเรือนแฝดพร้อมกับเรือนรับรองด้านข้างให้ทุกท่านได้ชมนะคะว่าภายในเป็นยังไงจากลูกค้าที่ติดตามเพจอยู่และต้องการจะเห็นภายในเป็นยังไงมีกี่ห้องนะคะเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันค่ะเดี๋ยวมาชมภายในของเรือนกันนิกาแบบเรือนแฝดนะคะว่าภายในเป็นยังไงเชิญเลยค่ะแบบนี้นะคะลูกค้าต่อเติมระเบียงแดดค่ะใช้เป็นงานปูกระเบื้องนะคะแล้วก็ตัวระเบียงนั่งเล่นด้านหน้านะคะใช้เป็นงานไม้จริงค่ะหน้าบ้านนะคะหลังนี้ดีไซน์เป็นประตูคู่ค่ะเป็นทรงนะคะตัวกระจกใช้เป็นกระจกลายพิกุลค่ะแล้วก็แต่งกระจกติดปลายด้านซ้ายขวานะคะเป็นกระจกลายพิกุลหลักค่ะกระจกภายในนะคะช่างเรากำลังเก็บงานภายนอกส่วนลูกค้าก็กำลังจัดตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ภายในนะคะก็อาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ค่ะโซนนี้นะคะจะเป็นโซนของห้องรับแขกหรือว่าเป็นโซนของโถงค่ะจากเดิมเรือนกันนิกาเดิมนะคะจะมี1ห้องนอน1ห้องรับแขกหลังนี้ก็เอากันนิกา2หลังค่ะมาแมทรวมกันก็จะได้เป็นโถงที่ค่อนข้างกว้างขึ้นแล้วก็เป็นแบ่งเป็นห้องนอนซ้ายขวาค่ะทางด้านนี้นะคะก็จะเป็นประตูห้องนอนค่ะเป็นแบบสไลด์คู่นะคะเพื่อให้ประตูมีความกว้างเพื่อจะได้ขนย้ายเฟอร์นิเจอร์เข้าห้องได้สบายขึ้นนะคะตอนนี้ระบบไฟห้องอาจจะมืดนิดนึงค่ะเพราะว่าช่างกำลังติดโคมไฟค่ะก็เลยยังไม่ได้จ่ายไฟเข้ามาในห้องภายในห้องนะคะก็ค่อนข้างจะกว้างค่ะทั้งห้องทั้งซ้ายและขวาค่ะถัดมานะคะก็จะเป็นโซนของห้องน้ำค่ะมีการปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะหลังนี้ลูกค้าดีไซน์เลือกกระเบื้องออกมาเก๋ไก่มากเลยค่ะก็ส่วนด้านหลังนี้นะคะก็จะเป็นครัวค่ะส่วนของครัวที่เราต่อเติมให้ลูกค้านะคะก็ดีไซน์ตามลูกค้าเลยค่ะอยากได้กว้างยาวขนาดเท่าไหร่ก็ดีไซน์ได้เลยหลังนี้นะคะภายนอกเราจะเห็นเป็นงานไม้ทั้งหมดแต่ภายในก็คือลูกค้าต้องการจะให้พื้นเป็นงานปูกระเบื้องแล้วก็ผนังเป็นงานปูกระเบื้องค่ะก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยค่ะหลังนี้จะเป็นดีไซน์พิเศษนะคะลูกค้าสั่งทำก็คือในกรณีถ้าลูกค้ามีพื้นที่จำกัดหรือว่ามีพื้นที่ค่อนข้างมากต้องการจะดีไซน์เป็นดีไซน์ของในแบบของตัวเองก็สามารถทำได้ค่ะไม่ว่าจะเป็น1ห้องนอน2ห้องนอน3ห้องนอน4ห้องนอนหรือว่าจะเป็นเรือนแฝดเรือนหมู่เรือนคู่ทำได้หมดค่ะเดี๋ยวเราไปชมเรือนด้านข้างค่ะบ้านหลังใหญ่นะคะที่เป็นเรือนกันนิกาแฝดค่ะก็จะมีช่วงทางเดินเป็นทางเชื่อมนะคะไปเรือนรับรองหลังเล็กค่ะซึ่งหลังนี้ก็ลูกค้าก็ให้เราดีไซน์ให้ว่าจะทำยังไงให้มันแมทกันทำยังไงให้ดีไซน์ออกมาสวยงามเพื่อจะให้เข้ากับเรือนหลังใหญ่ค่ะก็จะมีทางเดินเชื่อมแบบนี้ค่ะด้านหลังป่านี้นะคะก็จะเป็นส่วนของห้องนอนของบ้านหลังนี้ค่ะตัวนี้หลังจากเปิดประตูห้องมาแล้วนะคะเราก็จะเห็นตัวนี้ค่ะจะเป็นมุ้งจีบค่ะก็จะเป็นดีไซน์เก๋ๆค่ะเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานมาสำหรับกันยุงกันแมลงนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งพิเศษได้ค่ะเชิญด้านในค่ะเข้ามานะคะก็จะเห็นว่าตัวห้องค่อนข้างจะกว้างขวางค่ะติดโคมไฟติดผ้าม่านให้เรียบร้อยแล้วค่ะหลังนี้ลูกค้าดีไซน์ให้เป็นเตียงแบบทรงเตี้ยค่ะสวยงามมากเลยค่ะสำหรับภายในห้องนะคะหัวเตียงนะคะเราก็จะติดปักไว้ให้ค่ะเป็นกั๊กสีทองนะคะตามสไตล์ของแสงชัยรุ่งเรืองบ้านนอกดาวค่ะทั้งหัวเตียงทั้งซ้ายและขวาค่ะหันมาทางด้านหลังนี่นะคะก็จะเป็นประตูที่จะเชื่อมไปทางด้านหลังบ้านและห้องน้ำค่ะค่ะประตูมานะคะก็จะเจอเป็นส่วนของระเบียงค่ะลูกค้าเน้นพื้นที่ใช้สอยเอาไว้สำหรับตากผ้าทำกิจกรรมนั่งชมลมทางด้านหลังบ้านค่ะด้านนี้ก็จะเป็นของห้องน้ำของ
ได้สวยงามเช่นกันค่ะสุดยอดมากเลยค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบนอกตัวบ้านนะคะว่าเป็นยังไงค่ะหลังนี้นะคะก็จะใช้โทนสีนะคะเป็นแบบสีธรรมชาติค่ะภายในนะคะใช้เป็นสีกึ่งเงาค่ะภายนอกใช้เป็นสีเงาธรรมชาติค่ะตอนนี้ช่างก็ได้จ่ายไฟเป็นบางจุดแล้วนะคะไฟรอบนอกสว่างสวยงามแล้วค่ะด้านหลังก็จะมีบันไดขึ้นทางห้องครัวได้นะคะทางด้านหน้าบ้านนะคะก็จะได้พื้นที่ของระเบียงค่อนข้างจะยาวเต็มตัวเรือนเลยนะคะเหมาะสำหรับท่านใดนะคะที่มีแขกมาเยี่ยมบ้านจำนวนมากๆหรือว่าจัดปาร์ตี้นะคะก็สามารถทำได้เลยค่ะค่ะส่วนงานหลังเล็กก็เหลือเก็บงานอีกเล็กน้อยค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจที่จะออกแบบบ้านเองแล้วก็สั่งผลิตเป็นในแบบของลูกค้าเองนะคะก็สามารถทำได้ค่ะติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะแสงชัยรุ่งเรืองบ้านน็อกดาวน์ค่ะค่ะสำหรับเรือนกันนิกาเรือนแฝดหลังงามหลังนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,650,000 บาทค่ะสำหรับตัวเรือนหลังใหญ่นะคะส่วนตัวเรือนหลังเล็กที่เป็นเรือนเชื่อมไปอีกหลังนะคะราคาอยู่ที่ 500,000 บาทค่ะแล้วแต่ลูกค้าเลยนะคะจะสั่งหลังใหญ่ก็ได้หลังเล็กก็ได้ค่ะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะแสงชัยรุ่งเรืองบ้านน็อกดาวน์ค่ะ